สวัสดีครับกติชาแนลวันนี้ก็จะมาซ่อมก๊อกน้ำนะครับวันนี้ก๊อกน้ำหยดนะครับหยดติ๋งๆนะครับก็จะมาซ่อมส่วนมากจะเป็นวาล์วข้างในนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่ารื้อยังไงนะครับก็วิธีการนะครับแล้วแต่รุ่นนะครับอันนี้มันเป็นรุ่นนี้นะครับก็ส่วนมากพวกน็อตมันจะซ่อนอยู่แถวๆนี้นะครับแถวตัวเปิดปิดก็พยายามหาสังเกตนะครับตัวนี้รุ่นนี้จะผมก็สังเกตว่ามันจะมีเพจตรงนี้นะครับงั้นน็อตน่าจะอยู่ด้านในก็เอาไขควงปักแบนครับค่อยๆใส่เข้าไปหลุดออกมาแล้วครับเป็นอย่างนี้นะครับเป็นตัวอย่างนี้นะครับข้างในก็จะมีน็อตนะครับจะเป็นหกเหลี่ยมหรือน็อตธรรมดานะครับก็แล้วแต่รุ่นนะครับก็เอาไขควงขันออกมาครับโอเคออกมาแล้วครับเป็นน็อตอย่างนี้นะนี้ก็ดึงออกมานะครับดึงตัวนี้ออกมาก่อนนี่ครับนี่ตัวเปิดปิดมาก็จะมีวาล์วข้างในนี่คือวาล์วนะครับมันขันฝานี่ออกก่อนอันนี้เกี่ยวนี่สังเกตว่าจะมีตัวล็อกด้วยนะครับมีตัวล็อกต้องถอดตัวนี้ออกขันออกนะครับออกแรงนิดนึงเนี่ยฮะแน่นหน่อยนะออกมานี่ครับจะมีวาล์วตัวนี้นะครับเจ้าปัญหาก็คือตัวนี้เห็นไหมครับนี่เปิดโฟกัสไหมเนี่ยเปิดปิดเปิดปิดตัวยางตัวนี้นะครับส่วนมากจะเสียตัวอื่นนี่ไม่ค่อยเสียนะตัวยางนี้ก็ไปหายางมาเปลี่ยนเท่านั้นเองเนี่ยมันยุบเยอะนะครับจะมียางนี้ครับที่จะอย่างนี้ก็ยางมันสึกนะฮะก็ต้องไปหาตัวยางมาลองข้างในนี้เพื่อให้ตัวนี้มันมีความหนาขึ้นมาหน่อยนะครับโอเคก็ได้ยางมาแล้วนะครับนี่มันจะใหญ่หน่อยก็ทริมออกนิดนึงครับนี่นะครับใส่เข้าไปโอเคก็ใส่นี้กลับเข้าไปนะครับตัวนี้กลับเข้าไปจะหนาขึ้นมาแล้วนะครับหนาขึ้นมาปูวาล์วนี้นะฮะใส่กลับเข้าไปนะฮะเป็นให้แน่นนะฮะ
เกิดมันไม่ได้ไม่มีน้ำหยดนะครับนะฮะหยดใช้งานได้ปกตินะครับ